และโชว์สุดท้าย ทีมตัวแทนสาย C อโป มาร์ค มิน ดัง และพวกเขาจะมากันในเพลง Driver License จากโอลิเวียโรดริโกเชิญชมได้เลยครับ I got my driver's license last week. It's like we always talked about. Cause you were so excited for me to finally drive up to your house. But today drove through the suburbs, crying cause you weren't around. You're probably with that blonde guy who always made me doubt. He's so much older than me. He's everything I'm insecure about. Yet today drove through the suburbs. Cause how could I ever love someone else? And I know we weren't perfect, but I've never felt this way for no one. And I just can't imagine how you could be so okay now that I'm gone. Guess you didn't mean what you wrote in this song about me. So you said forever, now I drive alone past your street. And all my friends are tired of hearing how much I miss you, but I kinda feel sorry for them, cause they'll never know you the way that I do. Yeah, today drove through the suburbs, and pictures I was driving home to you. And I know we weren't perfect, but I've never felt this way for no one. And I just can't imagine how you could be so okay now that I'm gone. Cause you didn't mean what you wrote in the song about me. Cause you say forever, now I drive along past your street. Red lights, stop signs, I still see your face in the white cars, front yards. Can't drive past the places we used to go to. Cause you know I still love you, babe. Sidewalk we cross, I still hear your voice in the traffic. We're laughing over all the noise. God, I'm so blue, no withdrew. Cause you know I still love you, babe. You, babe. And I know we weren't perfect, but I never found this way for no one. And I just can't imagine how you could be so okay now that I'm gone. Cause you didn't mean what you wrote in these songs about me. You said forever, now I drive alone past your street. You said forever, now I drive alone past your street.อโป โอ้โห โอ้เปิดมาก็ เด็กมากเท่มา นั่น ก คือตัวเขาเลยนะนั่นน่ะ ใช่ชอบ ใช่ ที่ ใช่ แบบ ผมว่าอินเนอร์คืออาโปน อโปมาก แต่ชอบมันดูรีแลกซ์กับเพลงนี้นะอโป ๆ ใช่ อาโปคือเป็นคนที่แบบร้องโน้ตละเอียดดีแล้วก็ร้องเสียงดนแข็งแรงด้วยค่ะ คือเหมือนกับว่าเขามีเสียงช่องที่แบบสูงๆที่แบบว่ามันไม่มันปลอดภัยอะฟังแล้วสบายใจค่ะ
แล้วก็มีหางเสียงที่สวยงาม ก็คือดีมากเลยค่ะ และนี่คือ Driver License จากทีมตัวแทนสาย C และระหว่างที่ทุกคนเชียร์พวกเขาอยู่นี้นะครับ ได้เวลาแล้วครับ ขอให้ทุกคนที่อยู่ในสตูดิโอนี้ทีมเกสและทีมดีเรคเตอร์ของพวกเรา ให้คะแนนน้องๆพวกเราด้วยครับ ระหว่างที่เรารอทีมงานของเรารวมคะแนน ทีมเกสครับ ฝากช่วยให้คำแนะนำน้องๆในโชว์เมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมาด้วยครับ คือโชว์นี้ผมรู้สึกว่าแบ่งท่อนกันมาได้ดี เหมือนรู้ว่าแต่ละคนถนัดในตรงไหนอะไรเงี้ย อย่างจังเองเนี่ยท่อนต่ำๆอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเอาอยู่ในทุกๆท่อน แล้วก็เหมือนรู้ว่าตัวเองเครื่องมืออะไรที่แบบเราถนัดแล้วเรารู้สึก comfortable ในการใช้เราก็ใช้ได้ดีส่วนอโปเรารู้สึกถึงกลิ่นอายความเป็น R&B จากอโปมีความเล็กๆอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยซึ่งเราว่าอโปเจอตัวเองแล้วก็ develop ตรงนั้นอ่ะขึ้นไปอีกได้ในเพลงหนึ่งอ่ะมันไม่ได้มีแค่แบบกีตาร์มันไม่ได้มีแค่กลองอะไรเงี้ยมันมีเอลิเมนต์เยอะมากข้างในมีซินมีอะไรเงี้ยถ้าเราจะต้องไปอยู่ในเพลงจริงๆอ่ะเราต้องโชว์มันจริงอ่ะฟังมันให้ได้ยินมันแล้วก็ใช้มันในการร้องในทุกๆอย่างมันมี percussion มันมีอะไรเงี้ยให้มันอยู่ในตัวเราแล้วเราจะเล่าตัวเองผ่านเพลงนั้นนะดีขึ้นอีกครับในเพลงนี้มันมีจุดที่มาร์คโผล่มาเยอะเหมือนกันแล้วก็เป็นพาร์ทที่ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันอะไรเงี้ยอย่างช่อนปิดที่ใส่เพิ่มเข้ามาตรงท่อนหลังอะไรเงี้ยที่เป็นแบบมาร์คดีไซน์เองอะไรเงี้ยเราชอบนะเราว่ามันเท่ดีแล้วมันเป็นการปิดโชว์นี้ได้ดีเลยแล้วก็ด้วยเทคนิคด้วยวิธีการร้องของมาร์กอะที่อย่างที่บอกคือแบบมาร์กมีความเป็นตัวเองอยู่แล้วสูงอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ดีที่แบบกล้าเอาตัวเองออกมาให้คนได้เห็นว่าเราเป็นแบบไหนครับ enjoy กับการทำโชว์ enjoy กับการร้องเพลงครับทุกคนครับ เสริมจากพี่เจฟเมื่อกี้นิดนึงคือสุดท้ายแล้วอะถ้าเราจะตัดความกังวลบนเวทีอะพี่ว่ามันไม่ง่ายหรอกเพราะมันมีความตื่นเต้นแล้วก็มันมีความคาดหวังของตัวเราเองเนาะว่าเราอยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดแต่พี่ว่าเสริมจากพี่เจฟก็คือเราเตรียมตัวซ้อมอย่างเข้มข้นแต่พอเรามายืนณวินาทีเรามายืนบนสเตจแล้วอะมันเหลือแค่ความสุขเท่านั้นในการที่สิ่งที่เราเตรียมมาแล้วเราก็ส่งมันออกไปด้วยความรักด้วยความสุขเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ต้องกังวลว่ามันจะถูกหรือผิดเพราะว่าวินาทีที่เราอยู่บนสเตจแล้วอะเอาจริงๆมันไม่มีถูกไม่มีผิดแล้วถ้าเรา drive มันด้วยความสุขและความรักจริงๆมันจะออกมาลงตัวสู้ๆครับ C2 ครับ ปิดท้ายด้วย PV Grade เชิญครับ สวัสดีอาโป อาโปช่วยขยับออกมาจากมาร์กนิดนึงได้ไหม รอเล่นโอเคน้องจางแล้วก็น้องมินนะครับผมก็จริงๆทั้งสองคนเลยทั้งคู่เลยก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกันแล้วก็อย่างน้องจางเองจริงๆแบบเรารู้อยู่แล้วว่าเราถนัดอะไรเรามีอะไรที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราเลือกที่จะใช้ได้ถูกต้องถูกเวลาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตรงนี้เก่งมากๆแล้วก็น้องมินเองก็รู้สึกว่าจริงๆแบบน้องมินเองก็คอนโทรลโชว์ตรงนี้ทุกอย่างมีเพอร์ฟอร์แมนซ์ตรงนี้ทุกอย่างได้ดีหมดเลยแต่ว่าอาจจะเพิ่มเหมือนกันอย่างที่พี่เบลบอกอยากจะให้เพิ่มเรื่องแบบfeeling กับสิ่งที่เราจะต้องสื่อสารอะไรเงี้ยมากกว่านี้อีกนิดนึงแล้วก็ที่เหลือในภาพรวมของ4คนเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันเป็น driver license ที่ออกมาได้ว้าวอีกรูปแบบหนึ่งเลยแล้วก็รู้สึกประทับใจกับโชว์นี้มากๆครับขอบคุณทุกคำแนะนำดีๆจากพี่ๆทีมเกสทุกคนนะครับส่งเสียงให้อีกรอบหนึ่งเชิ
เชิญทีมสาย C ไปพักได้เลยครับ และตอนนี้นะครับผมว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะประกาศผลคะแนนของทีมตัวแทนจากทั้ง3สายทั้งสาย A ทีม A1 สาย B ทีม B1 และสาย C ทีม C2 ในรอบ Final Round ครับทั้ง3ทีมพร้อมนะครับพร้อมครับถ้าพร้อมแล้วทีม A1 อลันรวมคะแนนเดี่ยวของอลันคือ312คะแนนเต็ม400คะแนนรวมคะแนนของทีม A 312คะแนนครับทีม B1 คอปเปอร์รวมคะแนนเดี่ยวของคอปเปอร์ในรอบนี้356คะแนนเต็ม400คะแนนรวมคะแนนของทีม B1 คือ356คะแนนครับและทีม C2 อโปรวมคะแนนเดี่ยวของอโปในรอบนี้352คะแนนเต็ม400คะแนนและรวมคะแนนทีม C2 352คะแนนครับมาถึงคนที่2ทีม A1 ยูวาตานาเบรวมคะแนนเดี่ยวของยูวาตานาเบ296คะแนนเต็ม400คะแนนรวมคะแนนของทีม A1 คือ608คะแนนครับมาถึงคนที่2ทีม B1 อเล็กซ์ผลรวมคะแนนเดี่ยวของอเล็กซ์ในรอบนี้362คะแนนเต็ม400คะแนนทำให้คะแนนของทีม B1 รวมแล้ว718คะแนนครับมาถึงคนที่2ทีม C2 มาร์คคะแนนรวมเดี่ยวของมาร์คในรอบนี้355คะแนนเต็ม400คะแนนคะแนนรวมของทีม C2 ตอนนี้คือ707คะแนนครับและทีม A1 คนที่3ออโต้คะแนนรวมเดี่ยวของออโต้ในรอบนี้247เต็ม400คะแนนทำให้คะแนนรวมของทีม A1 กลายเป็น855คะแนนครับทีม B1 next คะแนนรวมเดี่ยวของ next ในรอบนี้265คะแนนเต็ม400คะแนนคะแนนรวมของทีม B1 ตอนนี้คือ983คะแนนครับทีม C2 มินคะแนนรวมเดี่ยวของมินในรอบนี้312เต็ม400คะแนนทำให้คะแนนรวมของทีม C2 ตอนนี้คือ 1,019 คะแนนครับต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วคนสุดท้ายของทั้ง3ทีมเราจะประกาศผลพร้อมกันเหมือนเดิมนะครับผลของคนสุดท้ายทีม A1 B1 และ C2 ฮาร์ดไทยจังคะแนนที่ทั้ง3ได้จากคนดูคือฮาร์ด86เต็ม100คะแนนไทย94เต็ม100คะแนนและจัง90เต็ม100คะแนนครับและคะแนนที่เหล่าทีมเกสให้กับทั้ง3คือฮาร์ด40เต็ม100คะแนนไทย53เต็ม100คะแนนและจัง67เต็ม100คะแนนครับจังเมโมโคและมาถึงคะแนนของทีมไดเรคเตอร์ที่ให้ทั้ง3นั่นก็คือฮาร์ด120เต็ม200คะแนนไทย147เต็ม200คะแนนและจัง160เต็ม200คะแนนครับ
คะแนนรวมของฮาร์ดในรอบนี้ 246 เต็ม 400 คะแนน ไทย 294 เต็ม 400 คะแนน และจัง 317 คะแนน เต็ม 400 คะแนน คะแนนรวมของทีม A1 1,101 คะแนนครับ คะแนนรวมของทีม B1 1,277 คะแนนครับ และคะแนนรวมของทีม C2 1,336 คะแนน ยินดีด้วยนี่คือผู้ชนะในมิชชั่น 2 ครับ ยอดมากยินดีด้วยครับ เมื่อเราได้ทีมผู้ชนะของมิชชั่น 2 แล้วนะครับ ทีมที่ 2 ครับ มีใครในทีมอยากพูดอะไรไหมครับ ก็ผมเป็นลีดเดอร์ของทีม G2 นะครับ ก็ภูมิใจในตัวทุกๆคนมากๆ ก็ขอบคุณที่เป็นพลังงานให้มากด้วย ยินดีแบบดีใจมากๆที่ได้อยู่ทีมเดียวกัน ก็ขอบคุณที่แบบเปิดให้มาเข้าไปแบบรู้จักทุกคนมากขึ้นครับขอบคุณครับ เชื่อว่าสิ่งที่ C2 พูดนะครับ หรือสิ่งที่มาร์คพูด คนดูทุกคนน่าจะได้เห็นสิ่งนั้น ขอบคุณทีม C2 เช่นกันนะครับ ในการสู้โดยที่ไม่คิดถึงเส้นชัยว่ามันจะเป็นยังไง แล้ววันนี้ผลการสู้ของพวกคุณเห็นผลแล้วครับ คุณคือผู้ชนะในมิชชั่น 2 ครับเก่งมาก มิชชั่น 2 Vocal ได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้เห็นถึงความร่วมมือในการทำงานเป็นทีมของน้องๆทั้ง 24 คน ได้เห็นทีมที่สมหวัง และได้เห็นทีมที่ยังคงต้องพยายามต่อไปอีกเยอะในครั้งต่อๆไป แต่สิ่งที่ทุกคนยังไม่เห็นนั่นคือผลลัพธ์รายบุคคลของน้องๆทั้ง 24 คนนี้ในมิชชั่นนี้ครับ โดยผลคะแนน ranking นี้จะคิดจากผลคะแนนรอบแรกในการร้องเพลงไทย 35% รวมกับคะแนนรอบเพลงสากลอีก 15% รวมทั้งหมด 50% ซึ่งคะแนนนี้จะกลายเป็นคะแนนเดี่ยวสะสมที่จะนำไปบวกกับอีก 50% ในมิชชั่นที่ 3 ถ้าพร้อมแล้ว และนี่คือ ranking 24 ลำดับแรกของน้องๆครับ ranking เหล่านี้เกิดจากคะแนนเดี่ยวของแต่ละคนในรอบเพลงไทยคิดเป็น 35% และต่อไปคะแนนในรอบเพลงสากลคิดเป็น 15% และ ranking จะเป็นดังนี้ครับ ranking ทั้ง 24 ลำดับนี้เป็นเพียงแค่คะแนนครึ่งแรกที่สะสมไว้เท่านั้น ยังต้องรอการรวมกับครึ่งหลังอีก 50% ของมิชชั่นที่ 3 ด้วย และจะมีผลต่อการตกรอบหลังจบมิชชั่นที่ 3 ครับ นั่นแปลว่า น้องๆทุกคนยังคงต้องพยายามกันอย่างเต็มที่ต่อไป ดังนั้นผมฝากทุกๆคนเป็นกำลังใจให้น้องๆของผมด้วยนะครับ เราจะแยกเป็น2เซสชันนะ เซสชันเช้าจะเป็น happening แล้วก็เซสชันบ่ายจะเป็น busking วันนี้เป็นครั้งแรกที่จะได้โชว์ต่อหน้าที่สาธารณะที่อะไรนะ สาธารณะ Break the limit